สวัสดีค่ะทุกคนและนี่ก็คือรายการเที่ยวไปสไตล์พี่แพมภาคพิเศษนะคะ ในวันนี้พี่แพมจะพาไปช้อปปิ้งค่ะ แต่ไม่ใช่ช้อปปิ้งลักษณะแบรนด์เนมใดๆ แต่ว่าเป็นการช้อปปิ้งในห้าง B&Q ทุกคนรู้ไหมคะว่า B&Q คืออะไร B&Q คือห้าง DIY ของประเทศอังกฤษค่ะโอเคพี่แพมพร้อมแล้วค่ะเราไปกัน ทุกคนคะพี่แพมกำลังจะหาเขาเรียกอะไรอะตะขอแขวนผ้าพี่แพมมาถึงตรงนี้แล้วงงมากค่ะเพราะว่ามันหลากหลายจริงๆน่าจะใกล้ความจริงแล้วค่ะเอ้ยอยู่นี่เองนี่เลยนะคะที่นี่มีทุกอย่างค่ะแต่ว่าคงจะต้องใช้เวลานิดนึงถ้าเผื่อทุกคนอยากที่จะซื้ออะไรหลายๆอย่างเพราะว่าที่นี่ใหญ่มากแล้วก็มีตัวเลือกเยอะจริงๆค่ะต้องทำกันบ้านมาให้ดีก่อนที่จะมานะคะต้องใช้เวลาสักประมาณ 2-3 ชั่วโมงค่ะถ้าเผื่อจะต้องการที่จะซื้อสัก 3-4 อย่างนะคะเพราะว่าช้อยส์เขาจะเยอะมากแล้วเราต้องเปรียบเทียบด้วยค่ะในเรื่องของราคาแต่ว่าที่นี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นราคาสแตนดาร์ดนะคะไม่ใช่ว่าแพงอะไรมากมายเพราะว่าเป็นห้าง DIY ค่ะพี่แพมคงจะซื้อสัก10 บุ๊กดีกว่าวันนี้วันนี้เป็นวันซื้อฮุกจริงๆค่ะนี่ดูสิคะหลากหลายมากพี่แพมกำลังจะดูเอาไว้ติดในห้องน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้น่าจะสะใจดีมี4ฮุกเลยราคาอยู่ที่14 ปอนด์35 เพนค่ะทุกคนไปคำนวณกันเอาเองแล้วกันนะคะว่าเป็นเงินไทยสักเท่าไหร่โอเคค่ะไปต่อโอเคแล้วตอนนี้พี่แพมก็มาถึง Aisle 29 Mirror and Pictures Hanging อันนี้นะคะเป็นฮุกที่พี่แพมต้องการเยอะมากเพราะว่าพี่แพมจะต้องแขวนรูปแล้วก็ภาพเขียนที่พี่แพมเขียนเองเยอะมากค่ะเพราะฉะนั้นในแพ็คนี้มี25 อันเพราะฉะนั้นพอแน่นอนไปค่ะไปต่อกันทุกคนตอนนี้พี่แพมก็มาถึงในแผนกของสีค่ะสีทาบ้านทั้งด้านนอกและด้านในพี่แพมต้องการที่จะหาสีเพื่อทากระถางต้นไม้อาจจะเป็นสีออกโทนขาวๆหน่อยนะคะพี่แพมก็เจอpale slate นะคะคาดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ต้องการอันนี้ค่ะที่เขาบอกชื่อนะคะเดี๋ยวพี่แพมจะทดลองให้ทุกคนดูนะคะตอนนี้ราคา4 ปอนด์ไปคูณกันเอาเองแล้วกันค่ะว่าเป็นกี่บาท